ตบลงไปเลยเฮ้ยอยากมึงก็คว้าส่งเดชนี่ก็โดนนมนางเอกก็ได้จับฉันมาทำไมเอาไหมชุมหากแม่งแค่ไม่จับมาริตี้มาริตี้กูเหนื่อยจังวะไอ้นี่ก็ระแวงไปหมดมันไม่เห็นจริงๆเหรอเนอะไม่รู้ใครบ้าว่าใครเลยทำแบบนี้ทำไมสมควรหยุดหากแม่งแค่ไม่จับตัวเจ้ามาทหารวังใช่ต้องฆ่าข้าแน่ถูกต้องเอาไหมจัดไหมและสิ่งที่ทำไปทั้งหมดทำเพื่ออะไรเพราะข้าเห็นว่าบุคคลคนหนึ่งกำลังถูกทำร้ายผิดกฎกติกาการแข่งขันข้าไม่ชอบเห็นว่าใบหน้าคล้ายกันจึงสวมรอยหวังที่จะมีชัยชนะกับศัตรูของเขาเท่านั้นข้าไม่รู้มาก่อนว่ามีชัยชนะและจะได้เจ้างั้นพวกท่านก็เป็นคนดีใช่เราเป็นคนดีมีอะไรข้าเป็นคนดีที่ฉันเข้าใจผิดตอบแทนพวกเราหน่อยเอาไว้เรื่องนี้กลับเมืองฉันจะทูลต่อเสด็จพ่อให้ตอนนี้เสด็จพ่อของเจ้านะพูดฟังไม่รู้เรื่องแล้วแหละเพราะกำลังโกรธมากคิดพวกข้าน่ะเป็นพวกวิชาชีพใช่และฉุดตัวเจ้ามาเพราะฉะนั้นเจ้าจะกลับเมืองไม่ได้เจ้าต้องไปซ่องกับข้าเฮ้ยบ้าหรือเปล่าไปในกลุ่มโจรดิฟ้าซ่องโจรข้าเป็นมหาโจรนางเอกผวาระบบไปในซ่องอยู่ในท้ายวังเจ้าต้องไปกับข้าชมรมเทวดาเลยไหมแล้วฉันจะได้กลับเมืองตอนไหนล่ะเจ้าจะกลับในต่อเมื่อเจ้าเหมือนป่วยกับข้าโอ้โหจิผายังมีสเปิร์มอีกแล้วนะพวกท่านน่ากลัวมากมิวสิกไม่ต้องกลัวพวกข้าพวกข้าเป็นคนดีกลอนก่อนพ่อเหมือนเป็นบุพเพน้ำพังเป็นวาสนาน้ำพบยามเมื่อสอดตาศพพี่ได้มาพบครูสร้างอยากจะร้องเพลงเกี่ยวพาเธอไปเที่ยวสวนสัตว์ทั้งอื่นที่สวนสัตว์หากเธอรักกับนพรัตน์ก็อย่าได้ขัดดีควางอยากไปดูนกตะกุ่มที่เกาะกุ่มจับกิ่งไปดูเสือดูสิงไปดูลิงดูค้างน้องจะไปเที่ยวป่าแล้วพี่จะพาน้องไปพี่จะเป็นคนรับใช้จะพาเจ้าไปดูช้างเอาแล้วเข้าป่าแล้วพอแกพาเข้าป่าแล้วช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเคยเห็นบ้างช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเขาเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวชมครับบทบาทการแสดงจากนพรัตน์ไม้หอมและแอมปริยาครับมึงเคยเห็นช้างป่ะดูไอ้แปงเอาไว้เคยทหารชี้พี่ชวนเชิญน้องเอ๋ยอย่าเขินทำเอียงอายมอบดวงใจหวังให้เจ้าคลายความเหงาไม่เคยคิดมาหลอกสาวพูดจริงนะเจ้าเชื่อมันรักเจ้าจริงใจรักเราได้มอบให้กันค
ความรักที่พี่นี่มันความรักพี่นั้นใหญ่กว่าช้างจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตายาวอย่าใจดำโอ้งามคำไม่ธรรมดาโปรดเมตตาที่พี่จะมาสาวสีอย่ามาพูดจาให้คำตัวดำใจไม่ดำพี่โอ้คนสวยน้องเป็นสาวเซ็กซี่หมอปรักแท้ให้แม่คนดีรับรองว่าพี่ไม่มีลายใจช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา